ซื้ออาหารหมามาให้หมากินขอซื้ออาหารหมา3 รสชาตินี่อ่ะกินขั้นที่ 2ให้หมาใส่มือนี่คือวิธีแห่งการเลี้ยงหมาออกไปเมียวโอเคขั้นที่ 3ให้หมาขี่หลังเราวิธีแห่งการเล่นหมาว้าวจบแล้วครับกับการเรียนรู้สุดหาตอนเลี้ยงหมาไว้ชมตอนหน้ากันเลยนะครับสวัสดีครับ